ากสัตว์ผู้ใดทำการค้าสัตว์หรือซากสัตว์ดังต่อไปนี้ต้องได้รับใบอนุญาตให้ทำการค้าสัตว์หรือซากสัตว์ร10จากกรมปศุสัตว์สุนัขแมวนกไก่เป็ดห่านช้างม้าโคกระบือแพะแกะสุกรกวางนาคหญ้าและไข่ของนกไก่เป็ดห่านที่ใช้ทำพันธุ์ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับสถานที่ยื่นคำขอใบอนุญาตค้าสัตว์หรือซากสัตว์กรณีขออนุญาตค้าสัตว์หรือซากสัตว์ภายในจังหวัดให้ยื่นคำขอได้ที่ 1. สถานที่ประกอบการตั้งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้ยื่นคำขอที่สำนักงานปศุสัตว์กรุงเทพมหานคร 151/21-22 ซอยอรุณอมรินทร์ 45 ถนนอรุณอมรินทร์แขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร 2. สถานที่ประกอบการตั้งอยู่ในท้องที่ต่างจังหวัดให้ยื่นคำขอที่ปศุสัตว์จังหวัดที่จะประกอบการค้าตรวจสอบสถานที่และหมายเลขโทรศัพท์ทาง dld.go.th กรณีขออนุญาตค้าสัตว์หรือซากสัตว์ทั่วราชอาณาจักรหรือค้าส่งต่างประเทศสามารถยื่นคำขอได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดทุกจังหวัดเอกสารที่ต้องใช้ในการขออนุญาต 1. กรณีบุคคลทั่วไปสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน 2. กรณีนิติบุคคลสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนซึ่งออกให้ไม่เกิน6 เดือนและวัตถุประสงค์ของนิติบุคคลหนังสือมอบอำนาจและแต่งตั้งผู้ดำเนินกิจการหนังสือมอบอำนาจผู้มากระทำการแทนโดยให้ใช้แบบคำขออนุญาตค้าสัตว์และซากสัตว์ร2ซึ่งติดต่อขอรับได้ที่สถานที่ยื่นคำขออัตราค่าธรรมเนียมประเภทใบอนุญาตให้ทำการค้าภายในจังหวัดค้าสัตว์ฉบับละ100 บาทซากสัตว์ฉบับละ20 บาทประเภทใบอนุญาตให้ทำการค้าทั่วราชอาณาจักรค้าสัตว์ฉบับละ400 บาทซากสัตว์ฉบับละ100 บาทประเภทใบอนุญาตให้ทำการค้าส่งต่างประเทศค้าสัตว์ฉบับละ 2,000 บาทซากสัตว์ฉบับละ400 บาทใบอนุญาตค้าสัตว์หรือซากสัตว์มีกำหนดอายุให้ใช้ได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมของปีที่ได้รับอนุญาตข้อมูลเพิ่มเติมปศุสัตว์จังหวัดจะพิจารณาคำขอรับใบอนุญาตและแจ้งผลการพิจารณาภายใน30 วันการแจ้งผลพิจารณากรณีที่ได้รับอนุญาตให้ผู้ยื่นคำขอมารับใบอนุญาตภายใน7 วันหากไม่มาถือว่าสละสิทธิ์กรณีที่ไม่ได้รับอนุญาตผู้ยื่นคำขอจะได้รับหนังสือแจ้งให้ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่อง